ครูบาโอ๊ตไปหาหมอครูบาโอ๊ตไปหาหมอแล้วหมอนัดยาหมดนะหมาตัวนั้นซวยเลยเนาะกัดครูบาโอ๊ตเดี๋ยวมีบอกแล้วนะเป็นห่วงหมาว่างั้นกลัวมันจะบ้าเอาว่างั้นนะกลัวหมาจะบ้าเอาอย่างนั้นต้องพาหมาไปหาหมอด้วยนะพระอาจารย์หมากัดครูบาโอ๊ตต้องพาหมาไปหาหมอมีเนาะเขาเรียกหมอนะพยาบาลเกษียณพยาบาลจุ๋มเกษียณมาขอบวชว่าอย่างนั้นอ๋อมีพยาบาลเกษียณมาขอบวชปฏิบัติด้วยนะมีหมอหมอกรนะหมอสองหมอก็มีตำรวจก็มีครูบาโอ๊ตบอกคนบ้าก็มีครับกลัวเพื่อนไม่รู้นะคนบ้าก็มีครับว่างั้นผมกินยาอยู่ครับว่างั้นนะแต่แกเป็นคนมีน้ำใจมากเลยนะครูบาโอ๊ตนี่มีน้ำใจมากเลยนะยอมรับว่าตัวเองเป็นบ้าด้วยนะนะครับว่าโรคนี้ถ้าไม่ยอมรับเนี่ยรักษาไม่หายแกว่าต้องยอมรับว่าตัวเองเป็นบ้านะดูแกมีความสุขอะอยู่ที่นี่ดูแกมีความสุขดีหมายถึงยารักษาบางทีเนาะคนไปวัดบางทีนะมีศรัทธานะหลายคนเนี่ยศึกษาได้อ่านจากพระไตรปิฎกมาได้ยินได้ฟังมาพอได้เข้าไปคุกคีพอได้เข้าไปศึกษาพอได้เข้าไปรู้จักชัดๆเนี่ยมันเหมือนกับโรงพยาบาลบ้าเลยมันมีแบบหลากหลายมากเลยนะมันหลากหลายมากพระอาจารย์แบบนี้ก็มีเหรอวะอย่างเงี้ยแบบนี้ก็มีเหรออย่างเงี้ยนะเปิดโลกมากเลยนะไม่เคยคิดมาก่อนเนาะเราก็ไปเห็นที่หลวงตานั่นแหละหลวงตาสินทรัพย์นะโอ้อย่างขนาดนี้เลยเหรอว่าอย่างนั้นต้องอย่างนี้ว่าอย่างนั้นนะหลวงตาบอกว่าผมนี่กราบเนนมาแล้วเป็นผอต้องหนักกว่าเขาว่าอย่างนั้นผมนี่กราบเนนมาแล้วนะว่างั้นเป็นผอต้องหนักกว่าเขานะผมบ้าครับว่าอย่างนั้นพอไปเจอบ้ากว่านะมีบัตรโรงพยาบาลยอมเหมือนกันยอมแพ้นะให้เป็นรุ่นพี่ว่างั้นนะเจอคนที่บ้ากว่านะบางครั้งมันใช้เหตุผลคุยกับทุกคนไม่ได้นะบางทีเนี่ยกำลังของสติปัญญาของคนเนี่ยแตกต่างกันนะบางทีก็ไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลนะบางทีก็เรียนรู้กันได้นะบางทีก็เอาผลเนาะแต่ถ้าไม่มีเหตุผลเลยก็ไปกันคนละเรื่องเลยนะต่างคนต่างไปนะคนละเรื่องเลยคนละทิศคนละทางเลยนะแต่ถ้าเราลองรับเหตุผลที่ตรงต่อความจริงได้เนาะโดยเฉพาะเป็นไปเพื่อความเข้าใจกันเงื่อนไขมันมีแค่นิดเดียวเองนะเป็นไปเพื่อความเข้าใจกันนะกับเป็นไปเพื่อที่จะเอาชนะกันถ้าเราเอาเหตุผลมาเพื่อที่จะเอาชนะกันนะไม่จบ
นะแต่ถ้าเกิดว่ายกเหตุผลขึ้นมาเพื่อความเข้าใจนะเพื่อการเรียนรู้เพื่อการศึกษาคนที่สามารถเปิดใจในการเรียนรู้ได้ก็จะพอเข้าใจได้นะหลายอย่างที่เราไม่เข้าใจนะตอนที่เราศึกษาปฏิบัติธรรมมันเหมือนกับชีวิตใหม่ของเราจริงๆนะชีวิตใหม่ของเราได้ก้าวเข้ามาสู่ในร่มกาสาวพัสต์เหมือนเกิดใหม่จริงๆนะเหมือนเปิดโลกเหมือนเราไม่รู้เลยนะแต่เราก็มีความสนใจว่าอยากจะรู้ว่าจุดหมายปลายทางที่ท่านชี้ไปนะหมายถึงอะไรนะพอได้ใช้ชีวิตอยู่กับรู้สึกว่าทำไมชีวิตที่ท่านใช้นี่มันรู้สึกเรียบง่ายจังเลยนะรู้สึกว่าเราไม่ต้องไปกังวลกับการยื้อแย่งแข่งขันรู้สึกว่าตอนเช้าก็บิณฑบาตนะกลับมาแล้วก็เข้าทางเดินจงกรมใครมันอย่างเงี้ยนะไม่ต้องไปยื้อแย่งแข่งขันไม่ต้องไปกังวลเรียนรู้ในการให้อภัยเรียนรู้ในการแก้ไขความเห็นผิดรู้สึกว่าโอ้ทำไมสิ่งที่ท่านชี้ทางเอาไว้เนี่ยแม่นยำจังเลยนะรู้สึกว่าคำสอนที่พระพุทธเจ้าท่านทิ้งไว้ให้พวกเราเนี่ยเป็นมรดกเนี่ยรู้สึกว่าคำสอนเนี่ยช่างแม่นยำเหลือเกินนะอัศจรรย์มากเลยนะทำไมเราไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นมาก่อนนะมองย้อนกลับไปทำไมพ่อกับแม่เราท่านก็อยู่ก่อนเราทำไมท่านไม่รู้เหรอสิ่งเหล่านี้ทำไมคนนั้นที่แก่กว่าเราทำไมเขาไม่รู้ทำไมคนนั้นเขาทำไมพอมาเห็นปุ๊บนิสัยวาสนาของคนแตกต่างกันนะคนที่สามารถรองรับกับพระสัทธรรมคนที่มองเห็นประโยชน์ของธรรมะได้เนี่ยถือว่าเป็นคนที่มีนิสัยวาสนาในทางธรรมนะในยุคของพวกเราเนี่ยเรามาสังเกตเห็นหลายคนหลายคนที่มาเกี่ยวข้องเนาะหลายคนเนี่ยเขาไม่เคยเข้าวัดมาก่อนนะแต่พอได้ยินได้ฟังรู้สึกว่ามันเข้าใจได้นะมันไม่ต้องอ้างพบหน้าไม่ต้องอ้างตำราไม่ต้องยกบาลีขึ้นมาแต่เป็นเขาเรียกว่าเป็นการพูดที่อาศัยภาษาของคนที่ไม่เคยเข้าวัดด้วยกันพูดคุยกันนะวันนี้พวกไม่เข้าวัดด้วยกันนะพวกไม่เคยเข้าวัดด้วยกันพอได้คุยพอได้ยินได้ฟังปุ๊บเกิดความกระจ่างแจ้งได้นะเห็นทางได้นะเข้าใจจุดหมายได้รู้จักเข้าใจได้เรียนรู้ได้ตอนที่เราเติบโตมาทำไมไม่เคยมีใครบอกเราอย่างนี้ไม่เคยมีใครพูดกับเราอย่างนี้บ้างไม่เคยมีใครชี้ทางกับเราอย่างนี้บ้างพอมองย้อนกลับไปเนี่ยรู้สึกชีวิตนี้มันกัลยาณมิตรนี่หายากนะกัลยาณมิตรหายากคนที่จะบอกทางที่ถูกต้องให้เราได้นะบางทีมันไม่รู้ด้วยกันมันก็พากันไปอีกทางหนึ่งนะด้วยความไม่รู้ก็พากันหลงไปอีกทางหนึ่งอย่างเงี้ยนะโอกาสที่จะเจอกัลยาณมิตรโอกาสที่จะเจอครูบาอาจารย์ที่ทำให้เรารู้สึกตัวและเกิดความสว่างนะเกิดความรู้จักทางที่นำพาเราพ้นออกจากทุกข์ไปได้เนี่ยบางทีอาศัยเพียงคำพูดไม่กี่คำนะเพียงแค่ประโยคไม่กี่ประโยคเนาะอย่างเราก็มากระจ่างเนี่ยว่าสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีเนี่ยไม่เคยเข้าใจมาก่อนนะแต่พอประจักษ์ผลนั้นกับตัวเองปุ๊บอัศจรรย์จริงแท้เรามีสติปัญญาน้อยๆนี่เรายังพอรู้พอเห็นได้ทำไมองค์ที่ท่านขนขวายนะองค์ที่ท่านเฉลียวฉลาดยิ่งกว่าเราองค์ที่ท่านนะขนขวายยิ่งกว่าเราทำไมจะไม่มีอย่างเงี้ยนะเกิดความอัศจรรย์ที่ว่าเห็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านดำรงรักษาไว้จนมาถึงพวกเราเนี่ยเกิดความอัศจรรย์นะท่านรู้ได้ยังไงในสมัยนั้นรักษากันมันยังไงรู้กันได้ยังไงปฏิบัติกันยังไงรู้กันได้ยังไงเรานี่ถือว่าโชคดีที่ได้เจอครูบาอาจารย์ที่ท่านรู้จักหนทางนะถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐของชีวิตเนาะหลายคนมีศรัทธานะแต่พอไปเจอพระสงฆ์ที่ว่าเป้าหมายไม่ได้เป็นไปเพื่อออกจากทุกข์เนาะก็ทำให้คลายศรัทธานะคลายศรัทธาคลายความเลื่อมใสไปนะจนถึงกับว่าไม่มีแล้วล่ะ
คนที่มีความเชื่ออย่างนั้นก็มีนะไม่มีหรอกเพราะเราเห็นตามข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์มาเป็นอย่างนั้นไงนะเห็นตามข่าวตามหน้าหนังสือมาเห็นเป็นอย่างนั้นน่ะมันไม่มีหรอกแล้วกำลังของปัญญาที่เราไปขนขวายมันก็ขนขวายได้ตามกำลังสติปัญญาเรามันก็ได้เท่านั้นน่ะโอกาสที่เราจะได้เจอพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านเดินในทางที่ชอบนะและสามารถบอกเราได้อย่างพิสดารเนี่ยหายากจริงๆนะบางคนก็เห็นแล้วนะได้เห็นก็เป็นของยากท่านว่าอย่างนั้นนะได้เห็นแล้วจะเกิดศรัทธาก็เป็นของยากเห็นแล้วจะได้ยินได้ฟังท่านพูดก็เป็นของยากเห็นแล้วท่านจะพูดอะไรให้เราฟังก็เป็นของยากว่าอย่างนั้นเมื่อท่านพูดแล้วเราจะกระจ่างแจ้งในสิ่งที่ท่านพูดนั้นก็เป็นของยากอีกนะเมื่อกระจ่างแจ้งในสิ่งที่ท่านพูดแล้วจะน้อมนำไปปฏิบัติก็เป็นของยากอีกนะแต่ผู้ที่ขนขวายในการลงมือปฏิบัติท่านเหล่านั้นก็บอกว่าไม่ใช่เรื่องยากเลยนะขอยกชีวิตของเราขึ้นมานะเรานี่คือคนที่ไม่เคยรู้มาก่อนเลยใหม่ต่อการศึกษามากนะแต่พอได้เรียนรู้จากครูบาอาจารย์ที่ท่านมีความรู้ที่ตรงเนาะเราก็เห็นได้พอรู้พอเห็นขึ้นมาได้นะพอรู้สึกตัวพอเห็นขึ้นมาได้เห็นโทษของความเห็นผิดนะโอกาสที่เราจะรู้จากใจตัวเองที่มันดิ้นรนไปในเรื่องราวของอดีตเรื่องราวของอนาคตเห็นได้ยากนะโอกาสที่เราจะรู้จะสามารถสังเกตเห็นความฟุ้งซ่านของจิตใจนะคนที่มีสติที่ไปเห็นความฟุ้งซ่านนะส่วนใหญ่เราจะเข้าไปเป็นกับมันนะเรารู้จักไหมว่าเราฟุ้งซ่านอย่างเงี้ยแต่คนที่ไปสังเกตเห็นตัวเนี้ยนะมันจะมีความเพลินท่านเรียกว่าเปรียบเสมือนดังถูกอสรพิษร้ายฉกกัดทำให้ตาบอดหูหนวกถ้าจะพูดถึงโทษของภัยในวัฏสงสารเนี่ยจะไม่สนใจมันจะเป็นความเมาในวัยความเมาในรูปความเมาในเสียงกลิ่นรสสัมผัสโผฏฐัพพะนุ่มเบาแข็งอ่อนความมันขังเราไว้นะมันขังเราไว้กว่าเราจะมารู้สึกตัวพอเรารู้สึกตัวได้เราเรียนรู้ในการฝึกสติที่แยกออกไปสังเกตเห็นเนี่ยเห็นได้ยากนะว่าฝึกไปแล้วความฟุ้งซ่านมาครอบงำก็ถอยแล้วโอ้ไม่เอาแล้วไม่สู้แล้วคือมันต้องทนหน่อยนะมันต้องสู้หน่อยต้องทนหน่อยต้องฝืนหน่อยนะมีคนหนึ่งที่มาเล่าให้ฟังเนาะไปปฏิบัติที่หลวงพ่อจรัญนะท่านให้ภาวนาแล้วก็ฟังเสียงระฆังตลอด7 วันนะภาวนาเนี่ยแต่ละวันเนี่ยคือ4 ชั่วโมง5 ชั่วโมงตายภาวนาเนี่ยตายเลยคือไม่ได้อะไรเลยอยู่ข้างนอกก็ดีอยู่แล้วได้แค่ทนนะเสียงระฆังดังเม้งเนี่ยโอ้ยสดชื่นขึ้นมารอดแล้วว่าอย่างนั้นเสียงระฆังดังเม้งโอ้โหรอดแล้ววันนี้ว่าอย่างนั้นอยู่ข้างนอกก็ดีอยู่แล้วว่าอย่างนั้นอยู่บ้านก็ดีอยู่แล้วนี่มาทำอะไรที่นี่ทรมานตัวเองทำไมอย่างเงี้ยนะแต่ก็ไปไหนไม่ได้ขยับเพราะว่ามันเห็นคนปฏิบัติร่วมกันนะมันเห็นคนนั้นโอ้แม่ชีแก่ๆยังนั่งได้เลยทำไมเราทำไม่ได้วะเนี่ยมันเห็นมันได้เรียนรู้เห็นกำลังใจจากคุณที่ปฏิบัติขนขวายอยู่พอเห็นปุ๊บมันก็ได้กำลังใจนะเห็นมันก็โอ้ทำได้บางคนก็อาศัยเพื่อนนะนั่งภาวนาไว้หลับตาไปแล้วก็เหลดูเพื่อนบ้างยังไม่ลุกเว้ยยังอยู่วึกเหลดูเพื่อนยังอยู่ว่าอย่างนั้นนะบางคนก็ตื่นแต่เช้าเลยจุดเทียนแล้วก็กลับไปนอน เป็นกำลังใจให้เพื่อนว่าอย่างนั้นก็จุดเทียนไว้เพื่อนเห็นเดินจงกรมแล้วเหรอว่างั้นเอาลุกไปเดินว่างั้น ที่ไหนได้คนจุดนั้นกลับไปนอนแล้ว ก็มีเหมือนกันนะแม่ชีที่ภาคใต้มาเล่าให้ฟังเขาไปสังเกตดูแม่ชีคนหนึ่งโอ้โหภาวนาเห็นนั่งตั้งแต่เช้าจนเที่ยงแล้วว่าอย่างนั้นนั่งตั้งแต่เช้าจนเที่ยงแล้วนะว่าอย่างนั้น
นะแกก็เลยรู้สึกตอนแรกแกรู้สึกโอ้เก่งจังเลยเหมือนกันนะแกก็เลยขยับไปดูขยับไปใกล้ๆไปดูนั่งไถติ๊กต็อกเบิดมือก็ได้อะนะแม่ชีมาเล่าให้ฟังโอ้ตอนแรกเราก็เห็นเขาทำไมเขาเก่งจังเลยว่าอย่างนั้นนั่งก็เลยไปดูนะเวลาที่มันมีเรื่องให้เกาะให้เกี่ยวมันก็ไปอย่างนั้นนะแต่คนที่ขนขวายอย่างจริงจังก็มีนะไม่ใช่ว่าไม่มีนะคนที่ขนขวายอย่างเอาจริงเอาจังเพราะเห็นโทษของความทุกข์มานานนะถึงบอกว่าการบวชเนี่ยจุดมุ่งหมายของการบวชของแต่ละคนเนี่ยแตกต่างกันนะแต่สำหรับคนที่มาที่นี่นะให้มีจุดหมายเดียวกันนะอย่างแรกคือหนึ่งคือศึกษาคือเรียนรู้นะศึกษาคือเรียนรู้นะพัฒนาเพาะบ่มอินทรีย์โดยมีเป้าหมายสูงสุดเลยคือการพ้นทุกข์นะจุดมุ่งหมายนี่สูงสุดเลยคือการพ้นทุกข์เมื่อเราเรียนรู้ในหนทางเนี้ยหนทางที่เราวางไว้เนี่ยอย่างน้อยๆก็ถ้าเรายังไม่ได้เป็นไปไหนมาไหนอย่างน้อยก็เป็นอุปันิสัยที่เราวางรากฐานเอาไว้แล้วนะเราแน่ใจเลยว่าความกตัญญูกตเวทีที่เป็นรากแก้วของจิตใจเนี่ยมันจะยังคงฝังลึกอยู่ในจิตใจนะแนวทางของธรรมแจ้งนะความกตัญญูกตเวทีนะรากฐานของจิตสำนึกของการรู้จักคุณค่าของสิ่งที่เกื้อกูลต่อชีวิตเราเหมือนเราออกบวชมาเราดำเนินชีวิตนะด้วยการบิณฑบาตใช่ไหมด้วยผ้ากาสาวพัสนะเราก็ต้องมีความรักมีความเคารพต่อผ้ากาสาวพัสนะต่อบาตรต่อบริขารเราได้อาศัยกุฏิที่อยู่อาศัยนะเราก็ต้องรู้จักรักษานะรู้จักดูแลนะสิ่งที่เราอาศัยนะคนที่หยิบยื่นอาหารใส่บาตรคนนั้นเราก็ต้องรักษานะหัวใจของเขานะจุดมุ่งหมายของการศึกษาคือพัฒนาชีวิตของเราให้พ้นออกจากทุกข์นะถ้าเรามีเป้าหมายชัดเนี่ยเราจะเรียนรู้ได้ดีนะถ้าเรารู้จักเป้าหมายนะเป้าหมายที่ชัดเจนเนี่ยทางจะปรากฏให้เราได้เรียนรู้นะเพราะจิตสำนึกจะเป็นรากฐานนะจิตสำนึกของความกตัญญูกตเวทีเนี่ยจะเป็นรากฐานเป็นสัญลักษณ์เป็นเครื่องหมายของคนดีท่านว่าอย่างนั้นนะความกตัญญูกตเวทีเนี่ยเป็นเครื่องหมายของคนดีนะมหาโพธิสัตว์ทั้งหลายเนี่ยจะไม่ทิ้งตัวนี้เลยนะจะดูแลนะเกื้อกูลอุปการะนะคนที่นะเกื้อกูลประโยชน์นะบุพการีนะบิดามารดานะช้างเห็นไหมช้างตาบอดนะความกตัญญูกตเวทีความอดทนเราก็ต้องฝืนตัวเนี้ยภาวนาเนี่ยภาวนาก็ต้องฝืนอดทนนะเราก็ไปเดินนะรอบเขามา2 ชั่วโมงนะขึ้นไปเดินขึ้นวันละรอบนะได้เดินจนขาลากเหมือนกันนะทุกวันนี้ก็ไปมาเหมือนกันขึ้นไปเดินปีนเขาขึ้นไปนะไปดูพระก็เริ่มลงมาแล้วนะพระที่ขึ้นไปภาวนาก็เริ่มลงมาแล้วนะไปรีเซ็ตตัวเองนะมันก็แปลกดีเหมือนกันเวลาที่ไปอยู่โดยที่ไม่มีที่มุงบังเนี่ยทำให้มันสดชื่นนะมันสดชื่นนะไม่มีที่มุงบังอยู่นะแข็งแรงนะอากาศหายใจปลอดโปร่งเดินนะอิริยาบถแข็งแรงนะได้ฝึกความอดทนด้วยนะฝึกความอดทนอดกั้นเวลาภาวนาก็ทนนะทุกๆความอดทนของเรานั่นแหละคือตบะนะตบะที่เราได้ฝึกฝนอบรมจิตตภาวนาตั้งมั่นอยู่ภายในอดทนต่อสู้เรียนรู้ไปนะความเสียสละก็จะเกื้อกูลให้เรามองเห็นได้กว้างขึ้น
นะทานท่านพูดเรื่องทานพวกเราเคยได้ยินใช่ไหมทานศีลภาวนาทานเนี่ยเปรียบเสมือนสิ่งที่ทำให้ใจเราเปิดออกมุมมองของคนที่จะมีความรู้กับมุมมองของคนที่โง่เนี่ยแตกต่างกันนะมุมมองไม่เหมือนกันคนที่มีความเสียสละเนี่ยมุมมองจะกว้างขวางมากนะส่วนคนที่มีความเห็นแก่ตัวเนี่ยมุมมองจะมืดมากนะนี่คือความต่างของคนที่มีสติปัญญากับคนที่โง่เขาเบาปัญญานะที่เป็นอันธพาลคนที่สามารถเบียดเบียนตัวเองได้สามารถเบียดเบียนบิดามารดาได้สามารถเบียดเบียนผู้อื่นได้ด้วยกายด้วยวาจาเพราะยังเป็นอันธพาลอยู่คือยังอ่อนนะทำให้ตัวเองเดือดร้อนทำให้คนอื่นเดือดร้อนยังไม่โตนะแต่คนที่มีความรับผิดชอบคนที่มีความเสียสละนี่เริ่มโตแล้วเห็นไหมมันคือที่พูดนี่คือเรื่องการพัฒนาจิตใจนะการพัฒนาจิตใจนะวันที่7วันที่8ที่จะถึงนี้นะมกรานะ7-8 มกรานี้ที่เราให้ฟังวันก่อนก็จะมีโรงเรียนนะแม่ทะวิทยานะอยากให้เด็กๆเนี่ยได้ปลูกฝังนะคุณธรรมก็เลยมาขอคำปรึกษาเราก็เลยว่าโอ้ดีมากเลยนะเราพร้อมที่จะสงเคราะห์ส่งเสริมสนับสนุนการปลูกฝังคุณธรรมให้เกิดขึ้นกับจิตใจนะวันที่7วันที่8นะเด็กๆโรงเรียนแม่ทะนะจะมาปฏิบัติธรรมที่นี่80 คนประมาณนะประมาณชายประมาณ40หญิง40แล้วก็มีคุณครูมาอีกประมาณ10นะมาพักคืนหนึ่งนะปลูกฝังจิตสำนึกของความกตัญญูกตเวทีนะวันที่10 ธันวานี้เป็นวันเด็กนะเราก็เลยอยากจะมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กๆเหมือนเดิมแต่การมอบทุนการศึกษารอบนี้นะวันที่10 มกราวันเด็กใช่วันที่10 มกราเนาะบางทีก็หลงวันเนาะหลงเดือนเนาะเมื่อกี้ธันวาเนาะมกราวันที่10 มกรานะเป็นวันเด็กแห่งชาติจะมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กๆเหมือนเดิมนะแต่การมอบการทุนการศึกษารอบนี้ก็น่าจะแบ่งออกเป็น4 โรงเรียนให้โรงเรียนคัดนักเรียนมานะคัดนักเรียนมาด้วยวิธีการเขียนเรียงความเรื่องความทุกข์ยากลำบากของพ่อแม่กับความกตัญญูของฉันนะให้นักเรียนเนี่ยในโรงเรียนให้เขามี100 คนมีนะกี่คน80 คนนะมี200 คนมี300 คนก็คัดมาโรงเรียนเขียนเรียงความนะแล้วก็ให้คุณครูนั่นแหละคัดเลือกมานะคนที่ได้รับคัดเลือกมา100 คนเนาะ4 โรงเรียนเนาะ4 โรงเรียนก็100 คนก็ให้พาพ่อกับแม่มาด้วยนะวันเด็กแห่งชาติปลูกฝังจิตสำนึกของความกตัญญูกตเวทีด้วยการเขียนเรียงความนะคนที่ได้รับนะทุนการศึกษาก็ให้พาพ่อกับแม่มารับที่วัดถ้ำแจ้งนะในวันนั้นก็จะมีกิจกรรมให้พ่อแม่ลูกได้ทำร่วมกันนะให้ลูกได้ล้างเท้าพ่อกับแม่หน่อยนะได้ล้างเท้าได้กอดนะได้บอกรักกันนะได้ทำกิจกรรมร่วมกันนะพ่อแม่นะถือว่าเป็นการส่งเสริมคุณธรรมความกตัญญูกตเวทีให้กับเด็กๆนะไม่ได้มอบให้เฉยๆนะมอบให้โดยนะการบูชาความกตัญญูกตเวทีด้วยเนาะวันเด็กแห่งชาติปีนี้นะก็จะมีเด็กๆมาทำกิจกรรมแล้วก็มอบทุนการศึกษานะที่ทำแจ้ง
ทางถ้ำแจ้งเราก็จะเน้นตัวนี้นะปลูกฝังจิตสำนึกรากฐานของความกตัญญูนะทำอะไรก็ให้นึกถึงความทุกข์ยากลำบากของพ่อกับแม่เวลาที่เราเติบโตไปเราจะอดทนต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆนะเราจะสามารถอดทนต่อการศึกษาเราจะสามารถเรียนรู้นะอดทนเรียนรู้เนาะเพื่อเกื้อกูลให้ใจนะของเยาวชนเรามองว่าเยาวชนเนี่ยคือสมบัติของชาตินะอย่างพวกเรานี้ก็รอวันล่วงโรยล่วงหล่นไม่รู้จะอยู่กันได้อีกนานเท่าไหร่แล้วบางคนนี่เลย50ไปแล้วเราก็ทำหน้าที่ตามกำลังนะจะปลูกฝังเยาวชนของชาติให้เกิดความรักในคุณธรรมให้มีคุณธรรมนะความกตัญญูความหวงแหนในคุณของบิดามารดาคุณของแผ่นดินนะคุณของเนาะธรรมะที่ได้เกื้อกูลให้พวกเราได้อยู่กันอย่างร่มเย็นที่เราได้รับผลมานะพวกเราได้รับผลความร่มเย็นจากธรรมะมาที่สามารถเกื้อกูลให้เรานะออกจากเพลิงแห่งความทุกข์ร้อนได้นั้นเพราะอาศัยธรรมะนั่นเองนะทีนี้นะสิ่งที่จะเกื้อกูลก็คือจิตสำนึกของความกตัญญูนะแล้วก็การฝึกฝนนะการภาวนางานเสียสละงานล้างห้องน้ำพาไปทำกิจกรรมต่างๆนะเพื่อปลูกฝังนะความเสียสละความอดทนนะพามานั่งภาวนาอดทนดูใจให้ใจได้ฝึกความอดทนไม่ให้มันดิ้นรนไปตามกระแสของความคิดให้อดทนต่อสู้อยู่นะเป็นหนึ่งในกระบวนการของการฝึกฝนในการวางรากฐานในการสร้างเยาวชนนะของชาติที่เป็นมรดกของชาตินะการสร้างคนเนี่ยสำคัญนะวันพรุ่งนี้วันที่19เนาะนะวันที่20ก็มีทอดผ้าป่าเนาะมีทอดผ้าป่าตอนนี้ก็มียอดมาแล้ว800,000ได้แล้วแหละนะ800,000มาได้แล้วนะก็ยังคงขาดอยู่700,000เนาะประมาณนะขาดอยู่700,000นะก็บอกบุญกับพวกเราแล้วกันนะถือว่าเป็นโอกาสที่พวกเราได้สร้างสมบัติไว้ให้กับตัวเองนะสร้างสมบัติไว้เกื้อกูลเนาะเกื้อกูลให้กับผู้ที่ขนขวายในการแสวงหาหนทางออกจากทุกข์นะเกื้อกูลประโยชน์ต่อตัวเองเนาะคนที่เขาลาโลกไปแล้วก็หมดสิทธิ์ที่จะได้ทำแล้วแต่พวกเราที่ยังมีลมหายใจอยู่มีจิตสำนึกอยู่อยากจะสร้างประโยชน์ไว้ในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่ก็ขนขวายเอาเนาะสร้างเหตุให้เกิดขึ้นกับตัวเองนะพาสร้างเหตุสร้างกุศลนะได้รับสมบัติที่เราฝังเอาไว้ในศาสนานะน้ำนี้คือสิ่งสำคัญในการดำเนินชีวิตนะก็ฝากพวกเราทุกคนเนาะช่วยกันขับเคลื่อนนะยังขาดอยู่700,000เนาะอีก2 วันเนาะมีคำถามมาบ้างไหมนะพูดคุยกันสักหน่อยจากทางบ้านได้พบปะพูดคุยกันได้ทักทายพูดคุยกันนะมีคำถามจากญาติธรรมครับอาจารย์ครับน้อมกราบสาธุค่ะทำใจไม่ได้มันหดหู่ใจประเทศไทยอดีตที่ผ่านมาเป็นที่คนส่วนใหญ่มีจิตใจเมตตาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ทำไมภัยสงครามคนไม่มีศีลคนจิตใจที่เหี้ยมโหดไม่มีศีลทำร้ายประเทศได้ขนาดนี้ค่ะโลกมันเป็นอย่างนี้โลกเต็มไปด้วยเพลิงแห่งทุกข์นะเมื่อความโลภครอบงำแล้วเพลิงแห่งความโลภครอบงำแล้วนะก็สามารถออกกลอุบายเบียดเบียนได้ยิ่งคนที่มีอำนาจและมีความโลภครอบงำอยู่ในใจก็สามารถเบียดเบียนหมู่คนได้เยอะนะ
เพลิงแห่งความอาฆาตพยาบาทผูกโกรธเพลิงแห่งความหลงนะให้เราตระหนักเห็นความจริงของโลกเป็นอย่างนั้นนะถ้าเรามองดูเนี่ยคนที่เขาอยู่ในภาวะสงครามก็จะเป็นกลุ่มหนึ่งเนาะกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งก็ทำอย่างอื่นไปเห็นไหมกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งน้ำท่วมกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งก็แห้งแล้งเห็นไหมตรงนั้นก็น้ำเยอะเกินจนท่วมจนลาโลกกันไปอย่างเงี้ยนะอีกกลุ่มหนึ่งก็แห้งแล้งไม่มีฝนไม่มีอะไรเลยเขาเรียกว่าสรรพสัตว์ในโลกเนี่ยล้วนแล้วแต่หมุนไปตามกรรมนะสรรพสัตว์ในโลกเนี่ยล้วนแล้วแต่หมุนไปตามกรรมของนะบางคนเนี่ยเกิดในประเทศไทยบางคนเนี่ยเกิดในจังหวัดเดียวกันนะประเทศไทยใช่ไหมก็แบ่งออก77จังหวัดเนาะแต่ละจังหวัดก็จะมีผู้คนที่อาศัยอยู่ก็เห็นป้ายเหมือนกันเนี่ยนะจังหวัดลำปางเนี่ยบางคนก็อยู่ใต้สะพานลอยก็มีนะบางคนก็อยู่สลัมก็มีบางคนก็อยู่ในห้องแอร์ก็มีบางคนก็อยู่ในตระกูลมั่งคั่งร่ำรวยหมุนไปตามสมบัติของใครของมันเรียกว่าวิบากกรรมของแต่ละคนหมุนไปนะบางคนเนี่ยเกิดขึ้นมาในตระกูลที่ยากจนข้นแค้นเห็นไหมไม่รู้จักให้ทานไม่รู้จักรักษาศีลไม่รู้จักเข้าหาบัณฑิตเพื่อฟังธรรมก็มีนะชีวิตที่มืดมาแล้วก็มืดไปนะบางคนเนี่ยเกิดในตระกูลยากจนข้นแค้นแต่รู้จักให้ทานรู้จักรักษาศีลรู้จักเข้าหาบัณฑิตเพื่อฟังธรรมก็มีนะคนเหล่านี้แม้เขาจะมืดมาแต่เขาก็มีแสงสว่างเป็นที่ไปนะคนบางคนเนี่ยเกิดขึ้นมาในตระกูลมั่งคั่งร่ำรวยนะไม่รู้จักให้ทานไม่รู้จักรักษาศีลไม่รู้จักเข้าหาบัณฑิตเพื่อฟังธรรมก็มีนะคนเหล่านั้นแม้เขาจะสว่างมาแต่เขาก็มีความมืดเป็นที่ไปนะคนบางคนเกิดขึ้นมาในตระกูลที่มั่งคั่งร่ำรวยและยังรู้จักให้ทานรู้จักรักษาศีลรู้จักเข้าหาบัณฑิตเพื่อฟังธรรมก็มีนะท่านเหล่านี้ก็เรียกว่าสว่างมานะก็มีแสงสว่างเป็นที่ไปนะมันขึ้นอยู่กับว่าเราขนขวายหรือเปล่านะเราไม่สามารถไปเปลี่ยนแปลงโลกกรรมของโลกได้นะเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงธรรมะได้ธรรมะคือความจริงที่มันเป็นอยู่นะเราไม่สามารถเข้าไปเปลี่ยนแปลงธรรมะได้นะเราต้องยอมรับแล้วกลับมาเรียนรู้ในการยอมรับและสิ่งที่ทำให้เราเป็นทุกข์ก็คือความเห็นของเราที่มีต่อโลกนั่นเองนะแท้จริงโลกไม่ได้ทุกข์เลยนะแท้จริงความเห็นของเรานั่นแหละที่เข้าไปแบกเอาโลกทั้งโลกนั้นมามัดใส่หัวใจตัวเองนะโลกไม่ได้ทุกข์เลยเห็นไหมนะถ้าเราลองมาภาวนาเราจะเห็นชัดเลยนะถ้าเรามาภาวนาเราจะเห็นชัดเลยว่าไม่มีแท้จริงแล้วไม่มีใครอยากจะยุ่งกับเราเลยนะแต่ว่าเราเอาเรื่องทั้งหมดของโลกนี้มามัดใส่หัวใจแล้วเราก็จะทุกข์ไปเองพาตัวเองทุกข์ไปเองนะแต่ถ้าเรามองดูดีๆไม่เห็นมีใครอยากจะยุ่งอะไรกับเราเลยอ๋อมันเป็นวิถีของความคิดเป็นกระแสของความคิดนั่นเองนะแล้วแต่ความคิดมันหลงไปยังไงนะก็ยอมรับเนาะมันเป็นอย่างนั้นเนาะเรียนรู้ในการยอมรับนะความจริงเราไม่สามารถแบกทุกคนบนหลังได้เนาะเรียนรู้ในการยอมรับความจริงเนาะหมดคำถามแล้วพระอาจารย์คะหลังจากสภาวะ
เป็นกลางเป็นศูนย์ทั้งสองฝั่งต้องดูที่ฐานจิตแบบชำเลืองอยู่หรือดูแบบไหนคะสังเกตดูทุกข์สังเกตดูทุกข์แล้วก็สังเกตดูความเห็นที่เรามีนะสังเกตดูทุกข์ที่ใจมันบีบคั้นอยู่แล้วก็สังเกตความเห็นที่เรามีต่อสิ่งที่มันปรากฏเพราะความเห็นของเรานั่นแหละคือตัวที่มันขังเรานะแต่ในความเป็นกลางเนี่ยมันจะไม่มีความเห็นนะคนที่เป็นกลางเนี่ยจะไม่มีความเห็นจะเรียนรู้ในการเผชิญกับความจริงโดยที่ปราศจากความเห็นยอมรับได้นะให้สังเกตดูตัวนี้แต่ถ้ายังมีความเห็นอยู่นั่นยังไม่เป็นกลางนะนั่นความเห็นของเรานั่นแหละนะมันมองผ่านมาตรฐานของตัวเองนะมาตรฐานของเราไม่ใช่มาตรฐานของโลกนะ เอาตัวเองเป็นมาตรฐานของโลกไม่ได้มาตรฐานของเราก็จำกัดเฉพาะตัวเองนะมาตรฐานของโลกมาตรฐานของความจริงสัจธรรมโลกไม่ได้หมุนไปตามความพอใจและความไม่พอใจของใครนะโลกนี่หมุนไปตามความจริงเราต้องเรียนรู้ในการยอมรับความจริงของโลกนะ เล่านิทานธรรมะสักเรื่องครับผมกระต่ายกับเต่ากระต่ายกับเต่าเล่าไปแล้วได้ฟังมั่งได้ฟังแล้วใช่ไหมกระต่ายกับเต่าเล่านิทานให้ฟังเนาะกระต่ายกับเต่าเขาเดินทางแข่งกันเขาจะขึ้นไปบนภูเขาแห่งปัญญานะเคยฟังไหมตอนเด็กๆแต่เรื่องนี้เราดัดแปลงมา กระต่ายกับเต่าวิ่งแข่งกันนะกระต่ายนี้มีความเร็วและมีความมั่นใจมากนะเต่านี่แบบโอ้ช้ามากเลยนะช้ามากกระต่ายนี่ก็วิ่งไปก่อนนะวิ่งไปด้วยความเร็วพอไปเจอทะเลทรายปุ๊บงงด้วยความเร็วไงตรงนั้นหรือเปล่าอ้าวไม่ใช่ตรงนั้นหรือเปล่าอ้าวไม่ใช่เหนื่อยหมดแรงก็เลยนอนนะกระต่ายหมดแรงก็เลยนอนนะเต่าก็คานมาเรื่อยๆเดินทางมาเรื่อยๆต้วมเตี้ยมมาแต่ว่าเต่าเนี่ยสังเกตเต่าเนี่ยรู้จักสังเกตนะพอสังเกตเห็นปุ๊บก็สังเกตเห็นนกบินไปทางทิศนั้นสังเกตพอลองสังเกตก็เห็นทางไปนะนกนี่ก็เปรียบเสมือนกับคนที่เขามีความรู้มากกว่าเรานะหรือคนที่เขามองเห็นไกลกว่าเรานะถ้าเรารู้ตัวว่าเราไม่รู้แต่เราสามารถเรียนรู้จากกัลยาณมิตรเราก็จะมองเห็นทิศทางนะบางทีความถือตัวความเร็วอัตตาก็ทำบางทีความเร็วก็ไม่สำคัญเท่ากับไม่สำคัญเท่ากับทิศทางที่ถูกต้องนะบางทีความเร็วคนหนุ่มวัยรุ่นคนที่มีพละมีกำลังมีวัยที่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่เนี่ยเขาจะมีความภูมิใจในวัยนะว่าเขาแข็งแรงมีความเร็วมีความกล้าหาญอะไรไปอย่างนั้นนะจะแตกต่างกับผู้อาวุโสเนี่ยจะภูมิใจกับความรอบคอบนะพอผิดพลาดมาเยอะแล้ว นะเพราะผิดพลาดมาเยอะแล้วประมาณนั้นเนี่ยความภูมิใจจะไม่เหมือนกันนะแต่คนที่มีวัยมีกำลังก็จะภูมิใจกับความเร็วกับความคล่องตัวนะทำงานอะไรนี่มาผมทำเองแข็งแรงไงนะแต่บางทีก็หุนหันพลันแล่นเกินคือยังไม่รอบคอบนั่นเองนะแต่ผู้อาวุโสที่ผ่านโลกมาเนี่ยเขาจะภูมิใจกับความรอบคอบนะนิทานเรื่องกระต่ายกับเต่าเนี่ยก็เป็นเหมือนกับสิ่งที่สอนเราบางทีนะความเร็วก็ไม่สำคัญเท่ากับทิศทางที่ถูกต้องนะส่วนเต่าก็เห็นทิศทางนั้นทางนี้เจอทางแล้วก็ค่อยๆไปเจอกระต่ายนอนอยู่ใต้ต้นไม้หมดแรงวิ่งมาหมดแรงแล้วนอนอยู่ใต้ต้นไม้นะเต่าไม่แซงนะไม่ได้แซงนะเต่าปลุกนะเต่าก็ไปแตะที่กระต่ายนะ
หูก็กระดิกหนวดก็กระดิก ลืมตาตื่นขึ้นอ้าวไปทางยังอีกไกลว่าอย่างนั้น เต่าปลุกกระต่ายไปทางอีกไกลว่าอย่างนั้นนะบางทีเป้าหมายก็ไม่สำคัญเท่ากับระหว่างทางเดินนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เราเรียนรู้ได้บางทีเป้าหมายก็ไม่สำคัญเท่ากับระหว่างทางที่เราเดินไหมเป้าหมายเห็นอยู่แต่จุดที่มันเป็นจุดหมายที่แท้จริงนั้นคืออยู่ที่ระหว่างทางเดินที่เรากำลังเดินนะนี่ก็เป็นเรื่องกระต่ายกับเต่า เรานิทานให้เด็กๆฟังหน่อย ที่ชอบฟังนิทานเนาะบัมโพสไงสมัยยังก็สมัยอ้ายเนียนบัมโพสรูปชูถ้วยได้แชมป์อันดับ 1ได้แชมป์เนียนบัมนะเราก็เลยถามว่าเป็นไงเล่นเหมือนกันไหมว่างั้นสูตรปานลูกคอก บอลเด็กนักเรียนสูตรปานลูกคอกคือบอลอยู่ไหนคือวิ่งไปหมดเลยอย่างเงี้ยนะวิ่งไปลุมกันเตะบอลกันทั้งหมดเลยนะเราก็เลยเล่าให้ฟังสมัยเราก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะโค้ดวางแผนว่าเราเตะบอลอย่างเงี้ยไม่ได้มันต้องเล่นเป็นแบบแผนโค้ดบอกว่าต้องเล่นแผน 4-4-2 แผนนี้แหละครอบคลุมมีกองหลัง4ตัวกองกลาง4ตัวกองหน้า2ตัวพอแล้วนะต้องรักษาตำแหน่งด้วยนะว่าอย่างนั้น รักษาตำแหน่งบอลมาปุ๊บไม่กล้าขยับ จะหลุดตำแหน่งไหมวะอ้าวบอลเข้าไปแล้ว กลัวหลุดตำแหน่งเชื่อโค้ดนะบอลมาไม่กล้าแย่งกลัวหลุดตำแหน่งนะสมัยเราเตะบอลนะแล้วมันก็จะมีนี่ด้วยนะวันซ้อมไม่มีโค้ด วันแข่งนี่โค้ดเต็มข้างสนาม เสื้อพ่อ ไม่รู้ใครเป็นใครเสื้อพ่อ เสื้อพ่อ โค้ดเต็มข้างสนามเลยวันแข่งนะวันซ้อมไม่มีโค้ดสักคนนะวันแข่งนี่โอ้โหโค้ดเต็มข้างสนามเลยไม่รู้จะเชื่อใคร เสื้อพ่อนะผู้รักษาประตูเรานี่ปีเตอร์ชไมเคิลชิวกว่าเพื่อนนะไม่ได้สนใจเกมเลยนะมีแก้วใบหนึ่งเขาชิงถ้วยเนาะไม่สนใจถ้วยมีแก้วเป็นของตัวเองจับตะกแตน นะบอลมาแล้วไม่สนใจนะเดี๋ยวตะกแตนหนีมา เรียบร้อย8-0 สมัยอ้ายว่าสั้น สมัยอ้ายขอโอกาสครับอยากฟังเรื่องการรับรู้ความรู้สึกและอารมณ์ขอบคุณครับ การรับรู้ความรู้สึกและอารมณ์ผัสสะตัวนี้เป็นสะพานเชื่อมนะระหว่างผัสสะไปจนถึงความรู้สึกไปจนถึงอัตตาไปจนถึงอวิชชาเลยนะตัวเนี้ยนะผัสสะนะที่มันกระทบนะเป็นตัวเฝ้าสังเกตสตินี่เป็นตัวระลึกรู้เฝ้าสังเกตดูนะเห็นอารมณ์ความพอใจไม่พอใจมันจะลึกไปจนถึงความเห็นของเราที่มันมีจากความพอใจและความไม่พอใจนั่นเองนะมันพูดเป็นภาษายากอยู่เหมือนกันนะต้องอาศัยการเฝ้าสังเกตของตัวเองนะกราบขออนุญาตสอบถามเจ้าค่ะวันนี้หนูขับรถท
างไกลแล้วเจองูมาขวางทางหน้ารถหนูหักหลบไม่ทันต้องเหยียบงูไปเต็มๆเจ้าค่ะ รู้สึกไม่ค่อยดีควรวางใจอย่างไรดีคะแผ่เมตตาไปให้แล้วค่ะ กรรมของสัตว์เนาะเราไม่ได้มีเจตนาที่จะไปไล่เหยียบมันนะเป็นกรรมของสัตว์นะ ขอถามพระอาจารย์เวลานั่งสมาธิทำไมรู้สึกง่วงเจ้าคะ เป็นกิเลสตัวหนึ่งถ้าเรียกว่าอะไรนะถีนมิทะนะความง่วงหาวความง่วงเหงาหาวนอน ง่วงเหงาง่วงเหงาง่วงหาวง่วงหาวแล้วกันง่วงนอนแล้วกัน เสียงซึมนะง่วงเหงาหาวนอนมันเป็นถีนมิทะความเสี่ยงซึมง่วงเหงาหาวนอนเป็นตัวที่คอยกั้นเรานะต้องเรียนรู้ในการเผชิญมันมันจะมีความฟุ้งซ่านความคิดความฟุ้งซ่านไปเรื่องอดีตไปเรื่องคนนั้นไปเรื่องอนาคตไปเรื่องงานมันจะมีความฟุ้งซ่านพอความฟุ้งซ่านหมดไปง่วงแทนนะพอเริ่มนั่งปุ๊บ ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยว้านะมันจะเป็นของมันอย่างนั้นนะยังไม่ทันได้ปฏิบัติเลยนะชิกนั่งอะไรเนี่ยยังไม่ทันเลยมันจะมีตัวนี้มากั้นปัญญาต้องทนหน่อยคือต้องฝืนหน่อยนะต้องฝืนทนหน่อยที่พระพุทธเจ้าสอนนะให้เดินจงกรมบ้างให้คูแขนเหยียดแขนให้ลุกขึ้นเดินบ้างให้เอาน้ำมาลูบหน้าบ้างเนี่ยนะเดินจงกรมนะที่พระพุทธเจ้าสอนพระโมคคัลลานะไงนะให้ฝืนหน่อยนะแต่ถ้าว่าฝืนหลายรอบแล้วไม่ไหวแล้วท่านว่านอนว่าอย่างนั้น นอนซะมันฝืนไม่ไหวแล้วนอนแต่ให้นอนอย่างมีสตินะนอนอย่างมีสตินะมีสติจ่อไปจ่อมาไม่หลับ ก็แปลกดีนะพอนอนปุ๊บมันไม่หลับมันกับรู้กับมีกำลังขึ้นมาเนี่ยเห็นตัวเองต้องมองธรรมดามันถึงจะหลับนะบางทีผลไม่ได้เกิดในขณะที่เราฝึกเลยนะบางทีผลมันจะค่อยๆปรากฏเมื่อกี้พูดถึงเรื่องคนที่ไปปฏิบัติเรื่องกับหลวงพ่อจรัญนะ7 วันออกจากคอร์สมา7 วันเนี่ยโอ้โหไม่ได้เรื่องเลยนะไม่ได้เรื่องเลยว่างั้นแต่พอกลับไปใช้ชีวิตที่บ้านกับเห็นตัวเองชัดขึ้นเหมือนคนนั้นมาบวชที่ท่าแจ้ง3 วันช่วงที่ผ่านมานั่นนะมาบวชแล้วก็มาปฏิบัติธรรมให้ได้อยู่คนเดียวตอนแรกก็กลัวว่าอย่างนั้นจะอยู่ได้ไหมไม่เคยเข้าวัดสายเราเป็นสายเป็นคนไม่เคยเข้าวัดไงคนไม่เคยเข้าวัดมาแล้วทำยังไงปฏิบัติธรรมจะอยู่ได้ไหมกังวลหวาดกลัวนั่นแหละคือช่วงเวลาที่เราจะได้เรียนรู้เราต้องเผชิญกับการต่อสู้ด้วยเพียงลำพังตัวเองการออกบวชคือการเรียนรู้ในการอยู่กับตัวเองอย่าไปหาที่พึ่งอย่าไปจับเพื่อนคุยกันนะอย่าไปหาเพื่อนเกาะนินทากันอย่าไปพูดคุยกันนะพยายามอยู่กับตัวเองเรียนรู้อยู่กับตัวเองมาเขาได้คำของครูบาอาจารย์ไปก็กลับบ้านไปแล้วด้วยนะถึงมาเล่าให้ฟังแต่ตอนที่ปฏิบัติยังไม่เห็นอะไรนะตอนที่อยู่กับตัวเองเนี่ยก็เห็นแต่ความฟุ้งซ่านเห็นแต่ก็ทนดูได้อยู่ได้ไหมก็อยู่ได้เหมือนกันนะพอกลับไปแล้วนะเล่าให้ฟังว่าทำไมเห็นตัวเองชั่วจังเลยเหมือนกันเริ่มเห็นตัวเองชั่วแล้วคือผลของการปฏิบัติมันจะเห็นความชั่วตัวเองชัดขึ้นนะเวลาที่เราปฏิบัติเราจะเห็นตัวเองชั่วทำไมมันชั่วชัดขึ้นทำไมเราคิดได้ชั่วอย่างนี้ทำไมเราคิดมันจะเป็นอยู่ภายในนะนั่นแหละคือเราเห็นกิเลสตัวละเอียดที่มันนอนอยู่ในใจเราแต่ให้เราสังเกตดูว่าไอ้ความชั่วที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันไม่ได้เกิดโดยเจตนานะไม่ได้เจตนาชั่วนะแต่มันจะเป็นอนุสัยคือเป็นนิสัยเดิมของมัน
ที่นอนอยู่ในใจเป็นอนุสัยนะถ้าสังเกตว่าเราไม่ได้มีเจตนาชั่วนะแค่เห็นก็พอแล้วตัวนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่พึงสังเกตได้นั่นไม่ใช่เรานะโอ้มันเป็นกิเลสแล้วคนจะไม่รู้ว่าตัวเองมีกิเลสตัวเนี้ยนะถ้าเราไม่มาเฝ้าสังเกตมาเห็นใจตัวเองที่มันดิ้นรนไปเนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่าเรามีกิเลสนะพอมาฝึกถึงรู้ว่าตัวเองมีกิเลสเพราะปกติมันจะเป็นความลำเอียงเข้าข้างตัวเองอยู่ตลอดเวลานะโดยปกติเลยจะลำเอียงเข้าข้างตัวเองนะจะลำเอียงเพราะหลงลำเอียงเพราะกลัวลำเอียงมีความลำเอียงหลอกตัวเองอยู่ตลอดเวลาแล้วคนที่จะไปเห็นโทษของตัวเองได้เนี่ยเห็นได้ยากนะต้องอาศัยการเฝ้าสังเกตและเรียนรู้อยู่อย่างสม่ำเสมอถึงจะเห็นโทษของตัวเองได้ทีนี้คนที่เห็นโทษแล้วจะเริ่มระวังตัวเองนะจะระวังตัวเองดีขึ้นนะพอระวังตัวเองดีขึ้นแล้วมันจะไปเกื้อกูลความดีตัวเองเกิดการเปรียบเทียบตัวเองนะทีนี้มันซับซ้อนมากเลยนะกิเลสนะพอเราเห็นตัวเองพอเราระวังตัวเองดีใช่ไหมเราเริ่มรู้จักธรรมะพอเริ่มดีขึ้นมาหน่อยนึงปุ๊บเริ่มเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นเห็นใครก็จะไปเหยียบย่ำเขาคนที่เป็นมือใหม่เนี่ยจึงอยากสอนเห็นไหมเห็นใครเนี่ยบรรลุหรือยัง ยังไม่บรรลุคว้าเข้ามาฟังธรรมก่อนอยากบอกอยากสอนเพราะมันเป็นความดีที่มันเห็นได้อย่างเงี้ยนะอันนี้คือเพิ่งเริ่มเองนะไอ้ตัวอยากสอนนี่คือเพิ่งเริ่มเองนะคือมันหมดตัวอยากสอนเลยนะคือไม่รู้จะพูดอะไรยังไงนะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะแต่ตัวอยากสอนเนี่ยมันจะคอยให้คะแนนเราสังเกตดูเมื่อก่อนมันจะมีช่วงยุคก่อนมันจะมีไอ้พวกอยากสอนเนี่ยมันจะด่าคนอื่นไม่มีใครดีมันดีอยู่คนเดียวมันด่ามั่วซั่วไปหมดนะพวกอยากสอนอันนี้คือเริ่มก้าวการศึกษาเนี่ยเริ่มก้าวขึ้นมาสู่ตัวกิเลสที่มันละเอียดขึ้นเรียกว่าตัวถือตัวหรือเรียกว่าอัตตาหรือเรียกว่าทิฏฐิมานะที่มันเริ่มละเอียดนะตอนแรกจะเห็นตัวเองชั่วพอเห็นตัวเองชั่วปุ๊บแต่มันมีตัวที่มันเห็นตัวเองดีนะมันจะเป็นความคิดดีที่มันเสริมกำลังตัวเองเลยคือก็อยากบอกอยากสอนธรรมะดีอย่างนั้นธรรมะเลิศอย่างนี้มันจะฝังอยู่ในใจก็จะบอกคนนั้นใครอยู่ใกล้ก็จะบอกเห็นไหมเห็นใครยังไม่บรรลุมาเรียกควักมาฟังธรรมเข้าใจไหมพูดนี้เข้าใจไหม เข้าใจไหมเรียกคนมาฟังธรรมตัวเองนะเพื่อนนี่ไม่ได้นอนเลยนะ เพื่อนนี่ไม่ได้นอนเลยนะว่างั้นเป็นยังไงเป็นยังไงภาวนาเป็นยังไงเพื่อนไม่ได้นอนเลยนะตัวที่อยากบอกอยากสอนตัวเนี้ยมันจะเป็นอยู่ข้างในนะทีนี้คนที่ไปรู้สึกตัวทันเนี่ยบางทีอาศัยโทษของตัวเองบางคนเนี่ยภาวนาหลายปีแต่ไม่รู้ตัวเองตัวนี้นะพอได้ยินครูบาอาจารย์พูดปุ๊บโอ้โหอาย จริงเลยพระอาจารย์มันจริงนะเป็นว่างั้นมันเป็นนะรู้สึกอายมันถูกจับได้อายโอ้เป็นนะมันเป็นอยากบอกอยากสอนตัวเนี้ยตัวนี้มันเป็นตัวละเอียดจนมันไม่มีภาษาอธิบายธรรมะประเภทเนี้ยมันไม่ได้ไปไล่เอาตามตำรามามันหมดภาษาอธิบายหรือเรียกว่าดับหรือเรียกว่าหมดรู้นะไม่รู้จะพูดอะไรกับใครยังไงนะไม่รู้จะพูดยังไงงงเลยนะมันเป็นสิ่งที่เขาจะต้องเดินทางเองไงเราไปพูดก็ไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหนกับเขาไงแล้วเขามายังไงก็ไม่รู้แล้วเขาจะไปไหนก็ไม่รู้แล้วเป้าหมายเขาไปก็ไม่รู้ทิศทางของเขาอะแต่เรารู้ว่าทุกคนรู้แล้วแต่มีที่มาที่ไปไงเห็นไหมมันก็เลยว่าไม่รู้จะไปพูดอะไรกับใครนะเรานี้ไปเฝ้าดูตัวเองอยู่ถึง5 ปีนะเฝ้าดูอยู่เฝ้าสังเกตดูอยู่นะจนไม่พูดกับคนน่ะจนกลัวคนน่ะเห็นคนตึ๊ดหลบนะเห็นต้นไม้เนี่ยหลบขยับหลบกลัวเขารู้ว่าเราอยู่อย่างเงี้ยจนพูดกับคนไม่รู้เรื่องนะ
มันเป็นนะ กลัวคนทีนี้เราจะเกื้อกูลประโยชน์ยังไงได้บ้าง เมื่อเราอยากจะเกื้อกูลประโยชน์มันก็เลยอาศัยทางเดินที่เราผ่านมานั่นเองนะอาศัยทางเดินนะความเข้าใจผิดความเห็นผิดนะประสบการณ์การเผชิญเรื่องราวนั้นเรื่องนี้เอามาแบ่งปันคือจะเกื้อกูลประโยชน์ต่อพวกเราคนที่เดินทางผ่านมาก็จะเห็นว่าโอ้ใช่ใช่แต่ถ้าคนไม่เป็นก็จะไม่เข้าใจนะว่าพูดไม่เห็นรู้เรื่องเลยแต่ถ้าคนที่เป็นจะเข้าใจว่าโอ้ใช่เป็นอย่างนั้นนะคือเห็นตามได้รู้ตามได้เห็นตามได้เข้าใจได้นะมันจะเป็นอย่างนั้นเนาะเป็นไงวันนี้55 นาทีครับ โอเคเนาะ ครับ ก็ขออนุโมทนาเนาะขอให้เจริญในธรรมโดยทั่วหน้ากันทุกท่านเนาะจนสามารถก้าวผ่านล่วงพ้นความทุกข์ได้ โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทิน สาธุ